เอาเนาะช่วงบ่ายนี่มาต่อกับงานช่วงล่างรีโวเนาะงานส้นหนามาเนาะส้นหนานักมาเปลี่ยนหมดเลยเสียนี่คนกำลังบิวอะไรอยู่เนาะช่างพีทเป็นรีโวเนาะตัวใหม่ล่าสุดตัวท็อปเลยเนี่ยใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งออกมานะประมาณปี2024อันนี้เนาะ2024นะตัวใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้ก็กำลังทำอยู่เนาะกำลังเห็ดอยู่ว่ามันเสียหายอย่างแน่เนาะกำลังเห็ดอยู่